ลิปนี้เราจะพูดถึงนักธุรกิจจีนระดับโลกแจ็คหม่าค่ะการเดินทาง25 ปีของแจ็คหม่าตั้งแต่ศูนย์ไปจนสู่รุ่งสู่ร่วงสู่รีเทิร์นกลับมามีบางคนเรียกวิถีชีวิตของเขาว่า Magic Jack นะคะมันมหัศจรรย์มากจริงเพราะในชีวิตของเขาอ่ะมันทำให้เรารู้ว่าคนคนหนึ่งนะสามารถกอบโกยคนมาสร้างเป็นอาณาจักรอาลีบาบาได้ยังไงจาก2 มือเปล่ามันจะทำให้เรารู้จักความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลจีนกับบริษัทเอกชนจีนจุดแตกหักมันอยู่ตรงไหนนี่คือสิ่งที่นักลงทุนควรทำความเข้าใจกันไว้ให้ดีเลยนะคะและสำหรับแฟนๆช่อง Science Money Monster คนไหนที่บอกว่าชอบเรื่องเกี่ยวกับแรงบันดาลใจในการทำธุรกิจเหตุผลในการล้มกลยุทธ์ในการลุกและยุทธวิธีในการต่อสู้กับคู่แข่งระดับโลกบอกเลยคลิปเนี้ย enjoy มากแน่นอนสนับสนุนข้อมูลเรื่องราวของแจ็คหม่าจากศูนย์จนรุ่งจนร่วงจนกลับมาได้ที่ QR code นี้ค่ะหรือว่าสนับสนุนช่อง Science Money Monster กันได้ง่ายๆนะคะกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มาคุยเล่นกันและที่อยากให้ทำมากที่สุดกด Subscribe เอาไว้ให้หน่อยค่ะเผื่อว่าทรายลงคลิปหน้าเราจะได้เจอกันไงดีหรือเปล่ากดแล้วไม่ต้องกดซ้ำเอาแค่คนละ1 ทีพอขอบคุณค่ะใครๆก็คิดว่าคนที่จะประสบความสำเร็จระดับแจ็คหม่าเป็นเจ้าอาณาจักรอาลีบาบาได้เนี่ยต้องเป็นคนเก่งน่าจะต้องเป็นคนเก่งตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหมคะซึ่งถามว่าแจ็คหม่าเก่งไหมถ้าพูดถึงในวัยเด็กจนถึงวัยรุ่นเนี่ยสกิลที่แจ็คหม่าเก่งที่สุดคือสกิลในการล้มเหลวเก่งแบบเก่งไปแหละพูดกันตามตรงนะก็คือแจ็คหม่าในวัยเด็กเนี่ยถ้าเอาผลการเรียนมาวัดเขาคือเด็กไม่เก่งจนถึงขั้นเรียกว่าห่วยเลยก็ได้เพราะแจ็คหม่าเป็นเด็กที่สอบเข้ามัธยมสอบเข้าไม่ได้2 ครั้งสอบจะจบม.6 สอบไม่จบ3 ครั้งสอบเข้ามหาลัยไม่ติดอีกหลายครั้งมากๆแล้วแจ็คหม่านะก็เคยสมัครเข้า Harvard University และแน่นอนว่าไม่ติดที่ไม่ติดไม่ได้สมัครแค่2 ครั้งด้วยสมัครเป็น10 ครั้งเลยไม่ได้จนกระทั่งแบบไม่เข้าก็ได้วะ Harvard ไปเข้ามหาวิทยาลัยท้องถิ่นไปเรียนแบบโทอังกฤษแล้วก็จบมาก็ได้เป็นคุณครูสอนภาษาอังกฤษแต่ถามว่าครูสอนภาษาอังกฤษในจีนด้วยเงินเดือนมันน้อยมากเลยค่ะได้เงินเดือนอยู่ประมาณเดือนละ500 บาทอย่างเงี้ยแล้วถ้าถามว่าทำไมแจ็คหม่าเก่งภาษาอังกฤษต้องบอกว่าเขาเป็นคนที่มีความถึกอดทนมากเลยนะคะคือในยุคนั้นแจ็คหม่าก็จะชอบฟังวิทยุภาษาอังกฤษถึงแม้ว่าจะไม่ได้พูดคุยตอบโต้นะแต่คือชอบฟังมากๆจนกระทั่งยุค70ประเทศจีนเริ่มเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาทีนี้แจ็คหม่าก็แบบเฮ้ยในที่สุดก็มีแบบชาวต่างชาติเข้ามาเที่ยวในจีนมันต้องเป็นโอกาสให้ฉันได้พูดเพราะว่าโอ้โหฟังมานานชอบใช่ป่ะแจ็คหม่าก็เลยทำวิธีนี้ค่ะขี่จักรยานจากบ้านนะต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กวันละ40 นาทีเข้าไปในเมืองใหญ่คือเข้าไปแถวแบบโรงแรมที่ชาวต่างชาติเขามาพักกันแล้วก็อาสาพาชาวต่างชาติชมเมืองฟรีแลกกันกับว่าขอให้สอนภาษาอังกฤษให้เขาหน่อยบางคนเรียกว่าใช่สกิลภาษาอังกฤษของแจ็คหม่ามาจากข้างถนนก็ใช่เขาทำอย่างนั้นจริงๆซึ่งแจ็คหม่านะเขาใช้วิธีเนี้ยฝึกสกิลภาษาอังกฤษ9 ปียาวนานมากแต่ถามว่าเก่งภาษาอังกฤษขนาดนั้นแต่ประเทศจีนอาจจะไม่ค่อยจำเป็นในยุคนั้นก็เลยสมัครงานไม่ค่อยได้ใช่ปะตอนนั้นแจ็คหม่าไปสมัครงานแบบ30 ที่ถูกปฏิเสธหมดทุกที่ขนาดมีอยู่ครั้งหนึ่งไปสมัครงานที่ KFC ทอดไก่เธอ KFC รับพนักงานทั้งหมด23 คนจากคนสมัคร24 คนและแจ็คหม่าคือคนเดียวคนนั้นที่ไม่ได้งานค่ะเรียกว่าวัยเด็กของแจ็คหม่าเนี่ยคือซีรีส์แห่งความล้มเหลวแต่โชคดีตรงไหนรู้ป่ะโชคดีตรงที่แจ็คหม่าเป็นคนอึดไงถึงแม้ว่าจะล้มมากี่ครั้งล้มเหลวมากี่ครั้งแจ็คหม่าก็คือไม่เคยหยุดนะและแล้วค่ะก็เกิดแสงสว่างขึ้นมาในชีวิตของแจ็คหม่านะคะหลังจากที่ประเทศจีนเปิดประเทศอะไรแล้วใช่ไหมคะตอนนั้นเนี่ยการเปิดบริษัทของตัวเองในประเทศจีนก็คือเป็นเรื่องถูกกฎหมายขึ้นมาแล้วมันก็มีคลื่นคนที่แบบอยากเปิดบริษัทของตัวเองอะไรใดๆแจ็คหม่าก็คือหนึ่งในนั้นค่ะที่แบบเปิดบริษัทของตัวเองแล้วเขาก็เปิดได้สำเร็จนะคะตอนอายุ29 ปีเปิดเป็นบริษัทแปลเอกสารเก่งภาษาอังกฤษก็ต้องแปลเอกสารใช่ไหมและปรากฏว่าเจ๊งค่ะแต่การเจ๊งครั้งนี้ก็ทำให้แจ็คหม่าเขารู้อะไรบางอย่างนะคือเขารู้จักตัวเองค่ะเขารู้สึกว่าถึงแม้ว่าจะเปิดบริษัทแล้วมันเจ๊งแต่การบริหารธุรกิจมันก็สนุกกว่าไปเป็นคุณครูเนาะแล้วในปี1995นะคะก็เป็นครั้งแรกที่แจ็คหม่ามีโอกาสได้บินไปที่สหรัฐอเมริกาตอนนั้นก็เป็นครั้งแรกที่แจ็คหม่าเนี่ยได้ทดลองใช้อินเทอร์เน็ตค่ะทดลองใช้อินเทอร์เน็ตทำอะไร Search และคำแรกที่เขา Search นะคะเขาก็พิมพ์ไปเลยค่ะคำว่าเบียร์พิมพ์คำว่าเบียร์ไปปุ๊บข้อมูลออกมาปั๊บแจ็คหม่างงเฮ้ย
อินเทอร์เน็ตมันทำได้ขนาดนี้เลยเหรอแล้วเขาก็เกิดเป็นแบบอินสปิเรชันแรงบันดาลใจขึ้นมาเลยนะว่านี่แหละนี่เลยคือสิ่งที่เราควรจะทำให้คนจีนได้ใช้แจ็คหมากลับมาที่จีนทีนี้ตั้งธุรกิจอีกทีหนึ่งคราวนี้ตั้งชื่อว่า China Pages คือเป็นเหมือนแบบสมุดหน้าเหลืองของบริษัทจีนให้แบบบริษัทจีนนะมาสร้างเว็บไซต์มาอยู่บนโลกออนไลน์กันผ่านทางนี้แล้ว China Pages เนี่ยเขาก็จะเป็นตัวเชื่อมต่อลูกค้าต่างชาติให้เข้าถึงบริษัทจีนได้ง่ายขึ้นแต่เหมือนจะมาเร็วไปนิดนึงนะคะเพราะว่าตอนนั้นปี 1995 คนจีนใช้อินเทอร์เน็ตกันไม่ถึง1 ล้านยูเซอร์ค่ะจากคนจีนทั้งหมดแบบมีเป็นพันล้านคนนะมันก็เลยทำให้ China Pages เนี่ยไม่ค่อยบูมเท่าไหร่ทีนี้แจ็คหมาก็เลยคิดแล้วว่าไม่ค่อยบูมทำยังไงดีอะทำแคมเปญแล้วตอนนั้นเนี่ยพูดถึงอินเทอร์เน็ตเนี่ยคนที่ดังในโลกของอินเทอร์เน็ตเลยนะก็คือบิล เกตส์เจ้าของ Microsoft ค่ะแจ็คหมาคิดได้อย่างนี้ก็เลยคิดว่ามันจะต้องทำแคมเปญอะไรทำแคมเปญที่บอกว่าเนี่ยผมบิล เกตส์เห็นความสำคัญของอินเทอร์เน็ตมากๆเลยเพราะว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงทุกด้านของการใช้ชีวิตเป็นแคมเปญที่แบบสตรองมากปังมากและก็ปรากฏว่าแคมเปญนี้ได้ผลค่ะมันทำให้แบบบริษัทเอกชนต่างๆนานาในจีนเนี่ยนะคะเขาเริ่มแบบกระตือรือร้นกับการใช้อินเทอร์เน็ตมากขึ้นละเรียกว่าทุกอย่างดีหมดยกเว้นคำพูดที่แจ็คหม่าบอกว่าบิล เกตส์พูดมันไม่จริงค่ะแจ็คหม่าแต่งขึ้นมาแต่ก็เอาเป็นว่า China Pages ก็บูมขึ้นมีคนมาใช้บริการมากขึ้นแต่ China Pages พลาดมากเรื่องหนึ่ง China Pages เก็บค่ารายเดือนกับคนจีนค่ะเก็บไม่ได้ค่ารายเดือนกับคนจีนห้ามเก็บคนจีนไม่ชอบค่าบริการรายเดือนค่ะมันก็เลยทำให้ China Pages นี่นะคะแทบจะไปไม่รอดอยู่แล้วแถมยังโดนตบซ้ำด้วยวัฒนธรรมการทำธุรกิจแบบจีนอีกด้วยก็คือ China Pages โดนก๊อปค่ะโดนก๊อปโมเดลการทำธุรกิจไปเลยแล้วบริษัทที่ก๊อปคือแสบสุดๆเลยนะคะนอกจากจะก๊อปโมเดลธุรกิจของเขาไปแล้วเนี่ยยังตั้งชื่อบริษัทว่าอะไรรู้ไหมตั้งว่า China Page แบบไม่มี S เหมือนเป๊ะไม่สังเกตก็คือกดผิดแน่นอนก็เลยทำให้แจ็คหม่านะคะทำ China Pages ไปไม่ถึง2 ปีดีนะคะก็เลิกแล้วก็กลับไปรับราชการเลยค่ะก็จะเห็นว่าล้มลุกอยู่อย่างนั้นแต่ถึงแม้ว่า China Pages จะไม่รอดนะแต่แจ็คหม่าเขามั่นใจอยู่อย่างหนึ่งค่ะว่าเขามาถูกทางในเรื่องของการทำธุรกิจบนเทรนด์อินเทอร์เน็ตค่ะจากนั้นในปี 1999 แจ็คหม่าก็ไปรวบรวมเพื่อนที่อยู่ในอพาร์ตเมนต์17 คนบอกว่าเดี๋ยวเราจะมาทำธุรกิจอีคอมเมิร์ซด้วยกันแล้วแจ็คหม่าก็คือแบบกล่าวสปีชสุนทรพจน์ในการสร้างแรงบันดาลใจอะไรใดๆนะซึ่งตอนนั้นอีคอมเมิร์ซคืออะไรยังไม่มีตัวอย่างการประสบความสำเร็จของอีคอมเมิร์ซในโลกใบนี้เลยทุกคนงงมากแต่แบบแจ็คหม่าเขาเป็นคนมีพรสวรรค์ในการสร้างแรงบันดาลใจก็เลยทำให้เพื่อนๆ17 คนเอาสิลงตังเลยแล้วเดี๋ยวช่วยกันทำเพื่อนถามว่าโอเคถ้างั้นเราจะตั้งชื่อบริษัทว่าอะไรดีแจ็คหม่าบอกเลยอาลีบาบาเพื่อนแบบฮะอะไรนะอาลีบาบายังไงนะมันไม่ใช่ภาษาจีนด้วยซ้ำจะดีเหรอแจ็คหม่าบอกดีใช้คำนี้แหละมันจำง่ายดีเพื่อนแบบนิทานอาหรับที่มีโจร14 คนโอเคเอางั้นก็ได้แจ็คหม่าเขาแบบว่าที่อาลีบาบาเนี่ยนะนอกจากจำง่ายเนี่ยมันยังเป็นชื่อแรกๆในลิสต์ด้วยเวลาแบบไล่ลงมามันเป็นตัว A อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วทุกคนก็เริ่มเลยพอเริ่มทำอาลีบาบานะก็ทุกคนก็ทำงานหนักทุ่มเทมากซึ่งแจ็คหม่าเขาก็บอกเลยว่าพวกเราจะไม่เป็นที่ 1ในจีนนะทำงานหนักไม่เป็นที่ 1ในจีนแต่เราจะเป็นที่ 1ในโลกซึ่งอย่างที่บอกแล้วว่าอาลีบาบาเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่โชคดีนะคะตอนที่แจ็คหม่าเริ่มทำอาลีบาบาตอนนั้นมีผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตในจีนแค่2 ล้านคนแต่ว่าในปีถัดมาคือก็เพิ่มขึ้นมาเป็น9 ล้านคนแล้วหลังจากนั้นอีกแค่6 เดือนเพิ่มขึ้นมาเป็น17 ล้านคนซึ่งอย่างหนึ่งที่ทำให้แจ็คหม่าเนี่ยเขาประสบความสำเร็จนะคะคือเขาปักเป้าหมายเอาไว้ชัดมากๆเลยอย่างที่บอกว่าเขาไม่ได้จะเป็นอันดับ 1ของจีนแต่เขาจะเป็นอันดับ 1ของโลกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแจ็คหม่าบอกเลยว่าคนที่เขาจะสู้ด้วยเขาไม่ได้จะสู้กับบริษัทในจีนเขาจะสู้กับซิลิคอนแวลลีย์ของสหรัฐอเมริกาซึ่งแจ็คหม่าเคยพูดเอาไว้แบบนี้เลยนะว่าคู่แข่งของเราไม่ได้อยู่ในจีน
คู่แข่งของเราอยู่ที่ซิลิคอนแวลลย์ที่สหรัฐอเมริกาแล้วบอกเลยว่าสมองของพวกเราทุกคนรวมกันเนี่ยนะมันแกร่งกล้าไม่แพ้พวกเขาเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่ทำให้เรากล้าหาญพอที่จะต่อสู้และใช่เราจะสู้ซึ่งถามว่าแจ็คหม่าอยู่ที่จีนมีข้อได้เปรียบอะไรเหนือซิลิคอนแวลลย์ให้มันชัดๆเลยนะคือเรื่องต้นทุนแจ็คหม่าเคยพูดเลยค่ะว่าการที่จะเลี้ยงดูวิศวกรเก่งๆในซิลิคอนแวลลย์คนหนึ่งให้มีความสุขได้เนี่ยจะต้องให้เงินเขาเนี่ยแบบเดือนละ 50,000 ถึง 100,000 ดอลลาร์สหรัฐแต่ว่าในจีนเนี่ยเราสามารถใช้เงินจำนวนเดียวกันนะเลี้ยงวิศวกรเก่งๆให้มีความสุขได้เป็น10คนเลยจ้ะเพราะฉะนั้นการสู้ด้านต้นทุนที่ดีที่สุดที่ได้เปรียบที่สุดของแจ็คหม่าคือใช้คนจีนทำงานค่ะชนะและอาลีบาบาก็คือเนื้อหอมมากนะคะตอนนั้นช่วงปลายปี1999ค่ะมีเงินไหลเข้าอาลีบาบาสูงถึง25 ล้านดอลลาร์สหรัฐจาก Goldman Sachs และจากมาซาโยชิซังซอฟต์แบงก์ไปดูคลิปมาซาโยชิซังกันนะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ดูให้จบก่อนค่อยไปดูจากนั้นอาลีบาบาก็คือขยายตัวเร็วมากๆเลยนะคะมีพนักงานอยู่ทั้งหมด 150,000 คนทั่วโลกเรียกว่าอาลีบาบาไปได้ดีเลยทุกคนสนใจมากๆเพราะว่าสินค้าที่เขาสามารถซื้อจากอาลีบาบาเนี่ยมันคือสินค้าที่ซื้อตรงจากผู้ประกอบการจีนต้นทุนมันก็เลยถูกเนาะตอนนั้นแจ็คหม่าเขาก็เลยแบบเฮ้ยงั้น IPO กันดีกว่าแต่เจอวิกฤต .com ค่ะพอวิกฤต .com มานะคะบริษัททางด้านอินเทอร์เน็ตเนี่ยคือล้มละลายกันระเนระนาดเลยค่ะรวมถึงอาลีบาบานะคะก็ถูกประเมินมูลค่าของบริษัทเนี่ยลดลงไปเยอะมากและอีกปัญหาหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะคือตอนนั้นอาลีบาบาเหมือนกำลังจะรุ่งเรืองมากๆใช่ไหมคะแต่ไม่มีโมเดลในการสร้างรายได้ที่ชัดเจนค่ะการที่ลูกค้ามาซื้ออ่ะมันไม่ได้สร้างรายได้ขนาดนั้นมันไม่เป็นกำไรขนาดนั้นอีคอมเมิร์ซวันนี้ทุกคนรู้แล้วว่าอีคอมเมิร์ซมันไม่ได้รายได้จากการที่ลูกค้ามากดซื้อเพราะฉะนั้นนาทีนั้นค่ะอาลีบาบาที่เหมือนจะรุ่งเรืองแล้วเชื่อเปล่าว่าทำรายได้ได้ไม่ถึง1 ล้านดอลลาร์สหรัฐด้วยซ้ำแล้วพอเกิดวิกฤต .com ขึ้นน่ะการที่อาลีบาบาขยายตัวอย่างรวดเร็วที่เล่าให้ฟังก่อนหน้านี้มีพนักงานแบบ150,000 คนมันกลายเป็นปัญหาหนักเลยค่ะมันคือค่าใช้จ่ายฟิกคอสหนักๆที่อาลีบาบาจะต้องแบบแบกเอาไว้ซึ่งมันก็เกือบไม่รอดเหมือนกันนะคะถ้าอาลีบาบาไม่ได้เป็นคนเฮงเรื่องจังหวะเวลาขนาดนั้นเพราะตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นปี 2000 ประเทศจีนได้เข้า WTO ค่ะการค้าเสรีมันก็เลยเป็นยุคที่กองทัพสินค้าจีนเนี่ยจากโรงงานในจีนเนี่ยนะมันจะได้ออกสู่ตลาดโลกและอาลีบาบาอยู่ตรงนั้นเขาก็ได้เป็นช่องทางหลักเลยค่ะในการที่จะอำนวยความสะดวกส่งสินค้าจีนออกไปสู่ตลาดโลกก็เลยทำให้อาลีบาบาสามารถรอดพ้นจาก bubble.com มาได้หลังจากนั้นเนี่ยแจ็คหม่าเขาก็เริ่มแบบมีการเลย์ออฟพนักงานมีการลดต้นทุนทำให้บริษัทเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะแล้วพอในปี 2003 นะคะเขาก็เปิดเว็บไซต์ขึ้นมาที่จะไม่ใช่แค่ business to business ละแต่ว่าจะเป็น C2C ค่ะก็คือ customer to customer ได้เลยชื่อว่าเถาเป่าค่ะแปลเป็นภาษาจีนก็คือการล่าสมบัติและที่อาลีบาบาเปิดเถาเป่าขึ้นมานะคะก็เพื่อที่จะงัดข้อกับ e-commerce จากโลกตะวันตกเลยคือ eBay ค่ะเถาเป่าเปิดตัวว่าฉันคือคู่แข่งทางตรงกับ eBay สู้กันแบบเปิดเผยเลยเคยถึงขั้นนะคะให้พนักงานของเถาเป่าแต่งตัวเป็นทหารเพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการต่อสู้กับ eBay เลยซึ่งเอาจริงๆการที่เถาเป่าจะสู้กับ eBay ซึ่ง eBay ตอนนั้นมูลค่าถึง 30,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะคะเป็นเรื่องที่แค่คิดก็หืดขึ้นคอแล้วไหน eBay จะแบบทุนเยอะกว่าคนเยอะกว่าเถาเป่าจะเอาอะไรไปสู้แต่แจ็คหม่าเขาไม่ได้กลัวคู่ต่อสู้ที่ตัวใหญ่เลยค่ะแจ็คหม่าเขารู้ว่าเขามีวิธียังไงที่จะทำให้ล้มยักษ์ได้ซึ่งวิธีนั้นนะคะก็คือการที่เถาเป่ารู้จักคนจีนมากกว่า eBay นั่นเองแจ็คหม่าเคยพูดเลยนะคะว่า eBay เนี่ยเขาเปรียบเสมือนฉลามในมหาสมุทรส่วนเถาเป่าเราเนี่ยคือจระเข้ในแม่น้ำแยงซีถ้าเราจะไปต่อสู้กับเถาเป่าในมหาสมุทรเราแพ้เขาแต่วันนี้เขามาต่อสู้กับเราที่แม่น้ำแยงซีแม่น้ำในบ้านเราเพราะฉะนั้นเราจะชนะการต่อสู้ระหว่างเถาเป่ากับ eBay เนี่ยเขาแบบกันหลายยกมากเลยนะคะแต่ว่าจุดที่ทำให้ eBay เนี่ยล้มแทบสลบไปเลยจริงๆค่ะก็คือเถาเป่ารู้ใจคนจีนมากกว่าเถาเป่าให้คนจีนใช้ฟรีค่ะส่วน eBay นะคะพลาดท่าสุดๆเลย
ไปเก็บค่าธรรมเนียมกับคนจีนค่ะซึ่งบอกไปหลายทีแล้วนะคะว่าคนจีนไม่ชอบจ่ายค่าธรรมเนียมอะไรที่เก็บรายเดือนคนจีนไม่ใช้อย่างเดียวที่อัวจะใช้คือของฟรีค่ะซึ่งแจ็คหม่านะคะเขาก็รู้จักคนจีนดีบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ซื้อหรือผู้ขายบนเถาเป่าใช้บริการฟรีไปเลยส่วนโมเดลการสร้างรายได้ของเขาก็คือการขายพื้นที่การโฆษณาค่ะซึ่งแจ็คหม่าอัด eBay ไปด้วยการให้ใช้บริการฟรี1หมัดเนี่ยก็คือน่วมมากแล้วนะคะและยังตามไปด้วยอีก1หมัดก็คือเปิดให้บริการ Alipay ขึ้นมาเลยค่ะก็คือธุรกรรมการเงินที่เชื่อถือได้ระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายทีนี้ eBay ก็ได้แต่พับกระเป๋ากลับบ้านเสียเงินไปหลายล้านดอลลาร์สหรัฐมากๆกับความพยายามที่จะเอาชนะเถาเป่าในบ้านของเขาให้ได้และในปี 2007 ค่ะเถาเป่าก็สามารถเอาชนะ eBay ไปได้นะคะด้วยส่วนแบ่งการตลาดสูงถึง 67% ชนะแล้วแหละจากนั้นค่ะแจ็คหม่ายังได้เงินทุนจาก Yahoo มาอีกสูงถึง 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะคะซึ่งเอาจริงๆวันนั้นคือแจ็คหม่ากำลังรวยเนาะก็ไม่ได้อยากได้เงินทุนอะไรขนาดนั้นหรอกแต่แจ็คหม่าเขามีคำพูดหนึ่งที่เราน่าจะจำไปใช้นะคะคือเขาบอกว่าการระดมทุนเนี่ยเราจะต้องระดมทุนในวันที่เราไม่จำเป็นต้องใช้นี่แหละเพราะถ้าเกิดว่าเราจะไประดมทุนในวันที่เราจำเป็นต้องใช้ขึ้นมาเนี่ยนะวันนั้นสายไปแล้วและใช่อาณาจักรอาลีบาบาของแจ็คหม่ามันยิ่งใหญ่มากแล้วค่ะตอนนั้นแต่นึกไม่ถึงใช่ไหมว่าการเดินทางของแจ็คหม่าที่ไปถึงความยิ่งใหญ่ขนาดนั้นได้แล้วอะจะตกมาตายหลังจากนั้นแจ็คหม่าก็ได้เปิดตัวบริษัทแยกออกมาจากอาลีบาบานะคะอีกอันนึงชื่อว่า Ant Group เป็นบริษัทฟินเทคโดยเฉพาะเลยค่ะที่เป็นพี่น้องกับอาลีบาบานะคะซึ่งตอนนั้นนะปี 2020 Ant Group เป็นบริษัทการเงินที่มีมูลค่าการทำธุรกรรมใหญ่ที่สุดในโลกเลยค่ะเพราะว่าปี 2020 ปีเดียวมีมูลค่าการทำธุรกรรมสูงถึง 17 ล้านดอลลาร์สหรัฐก็เลยเตรียมจะออก IPO ด้วยกะว่าจะต้องระดมทุนได้อยู่ที่ราวๆ 35,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยหลังจากนั้นก็มีการแบบPR ประกาศอะไรต่างๆนานายิ่งใหญ่ก็ว่าไปนะคะแต่มันไปจึกตรงงานหนึ่งค่ะก็คืองาน Bund Financial Summit ที่เซี่ยงไฮ้ในปี 2020 ค่ะคือแจ็คหม่าเขาไปพูดสปีชที่มีการวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องระบบการเงินของรัฐบาลจีนแรงไปหน่อยที่สำคัญคือพูดต่อหน้าผู้กำกับดูแลและอดีตผู้กำกับดูแลด้วยหลังจากพูดจบปุ๊บ IPO ของ Ant Group โดนทำหมันเลยนะคะหายไปเลยค่ะไม่มีการ IPO เกิดขึ้นค่ะแล้วแจ็คหม่าก็คือหายไปจากหน้าสื่อแล้วก็พื้นที่สาธารณะนับตั้งแต่วันนั้นเลยหลังจากนั้นก็เลยกลายเป็นเหตุการณ์ที่รัฐบาลจีนใช้มาตรการที่เข้มงวดมากๆในการเข้าไปควบคุมดูแลบริษัทเทคยักษ์ใหญ่ในจีนทั้งหลายก่อนที่มันจะสายเกินไปแล้วควบคุมไม่ได้นะคะหนึ่งในบริษัทที่โดนวันนั้นก็คือบริษัทเทคที่ใหญ่ที่สุดในจีน Tencentจำได้ไหมถ้าจำไม่ได้ไปกดดูเลยอยู่ใน Tencent EP 3 ค่ะแล้วเพราะมาตรการครั้งนั้นของรัฐบาลนะคะทำให้มูลค่าบริษัทหุ้นของจีนเนี่ยหายจากกระดานถูกกวาดวับไปกับตาเลย 1.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐสิ่งนี้แปลความหมายได้ชัดเจนเลยว่าบริษัทเอกชนหรือว่าจะเป็นบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่เป็นอาณาจักรขนาดไหนก็ไม่มีใครใหญ่เกินรัฐบาลคอมมิวนิสต์จีนจนกระทั่งกุมภาพันธ์ 2025 เมื่อต้นปีที่ผ่านมานี้เองนะคะที่แจ็คหม่าเนี่ยได้กลับมาปรากฏตัวในสื่อสาธารณะพร้อมๆกับสีจิ้นผิงก็เป็นการกลับมาที่คิดว่าแจ็คหม่าน่าจะเข้าใจดีแล้วว่าเสรีภาพในประเทศจีนนั้นมีจำกัดแค่ไหนแต่ใดๆการกลับมาของแจ็คหม่านะคะก็ทำให้หุ้นของอาลีบาบาวันนั้นค่ะขึ้นไปถึง 50% แล้วก็ทำให้ Ant Group นะคะมีกำไรเพิ่มขึ้นถึง 50 เท่าและเรื่องราวในวันนี้นะคะมันก็บอกเราอีกครั้งหนึ่งว่าล้มแล้วลุกนะแพ้ก็อย่าเพิ่งหยุดทำมันต่อไปค่ะเรียนรู้กฎให้ชำนาญเล่นให้ชนะเพราะไม่มีใครรู้หรอกว่าคนคนหนึ่งที่แบบไม่เอาไหนอ่ะหรือคนที่ล้มเหลวเก่งสุดๆวันหนึ่งอาจจะเป็นเจ้าของอาณาจักรยักษ์ใหญ่แบบแจ็คหม่าก็ได้